วัสดีครับผมชื่อเด็กชายสุทธังวรบักดีอยู่ชั้นป .2 ศึกษาเลขที่17ครับวันนี้ผมจะมาซักถุงเท้าครับอุปกรณ์ซักถุงเท้ามีกระดาษ3 ใบที่ตะกร้าที่ใส่ผ้าผงซักฟอกแล้วก็ที่ตากผ้าขั้นตอนแรกใส่ผงซักฟอกหลังจากนั้นก็ตีฟองและหลังจากนั้นก็เอาถุงเท้ามาแช่ประมาณ20 นาทีหลังจากนั้นก็เอามาซักถุงเท้านำมาล้างน้ำครั้งที่ 1นำมาล้างน้ำครั้งที่ 2เอาไปตากอุปกรณ์เสร็จแล้วก็เสร็จขั้นตอนการซักถุงเท้าแล้ว